ค่ะอันนี้จะเป็นการสร้างตารางด้วยการสืบทอดตารางหรือ create table with inherit ใน Postgres SQL นะคะ inherit เป็นการสืบทอดคลาสจากคลาสต้นฉบับไปยังคลาสใหม่หรือทำการคัดลอกคุณสมบัติจากคลาสต้นฉบับมายังคลาสใหม่นะคะวิธีการทำ inherit นะคะก็คือเปิดฐานข้อมูลนะคะเลือกฐานข้อมูลที่เราต้องการTable ที่เราจะทำการสืบทอดนะคะอันนี้จะทำการสืบทอด Table Demo 1นะคะให้กดที่ SQL ตรงนี้นะคะพิมพ์คำสั่งนะคะ Create Table ตามด้วยชื่อที่เราต้องการนะคะวงเล็บเปิดปิดค่ะอันนี้เป็นวงเล็บเปิดปิดเลยเพราะว่าไม่ทำการสร้างคอลัมน์เพิ่มนะคะแล้วก็ตามด้วย inherit อันนี้ในวงเล็บจะเป็นชื่อที่เราทำการสืบทอดนะคะก็คือ demo 1ค่ะจากนั้นกด query ค่ะเมื่อสร้างเสร็จแล้วเราจะมาดูกันนะคะก็จะได้เดโม2ขึ้นมาเดโม2กับเดโม1จะเหมือนกันนะคะก็คือมีคอลัมน์4อันเหมือนกันวิธีการถ้าเราต้องการสร้างเทเบิลขึ้นมาเพิ่มโดยการสืบทอดแล้วก็ทำการสร้างคอลัมน์เพิ่มนะคะให้กด SQL ค่ะ create นะคะ tableตามด้วยชื่อที่เราต้องการนะคะในวงเล็บเปิดนะคะถ้าเราต้องการฟิลที่ชื่อว่าโฟนนะคะให้เราพิมพ์เข้าไปค่ะเป็นวาชานะคะจำนวน10ตัวอักษรค่ะวงเล็บปิดนะคะ inherit ค่ะตามด้วยชื่อฐานข้อมูลฐาน table ที่เราต้องการสืบทอดนะคะอันนี้จะสมมุติคัดลอกมาจาก demo 2นะคะจากนั้นกด query ค่ะอันนี้เราก็จะได้ table ขึ้นมาเพิ่มนะคะก็จะมี demo 2กับ demo 3เพิ่มเข้ามา demo 5 demo ขออภัยค่ะ demo 3นะคะก็จะมีคอลัมน์ทั้งหมด5คอลัมน์ demo 2จะมีคอลัมน์4คอลัมน์นะคะเพราะเราได้ทำการเพิ่มคอลัมน์โฟนเข้ามานะคะส่วนวิธีการลบ table นะคะเราสามารถกดเพื่อดูคำสั่ง SQL ตรงนี้ได้เลยนะคะสมมุติถ้าเราจะทำการลบเดโม2นะคะให้เราทำการก๊อปคำสั่ง SQL ตรงนี้แล้วพิมพ์ที่ SQL ตรงนี้นะคะแล้วกด query อันนี้จะไม่สามารถทำการลบได้นะคะเพราะว่า table demo 3ได้ทำการพึ่งพา table demo 2อยู่นะคะแล้วก็จบอันนี้ก็จะจบในส่วนของการสร้างตารางด้วยการสืบทอดตารางนะคะ